สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตเซตตัวละครของโชโยเวนะครับจากที่เซิร์ฟเบต้าเอสเทสนะครับที่ผมได้ลองไปเล่นดูนะแล้ววันนี้ผมก็ได้เอ่ออัปเดตเซตนะครับโดยจะเปลี่ยนจากอันเก่าไม่เยอะนะครับเปลี่ยนมา7 เดียวเองมั้งอืมอันที่แล้วเซิร์ฟเทสผมเล่นน้ำแข็งหรือพิษนะจำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าเป็นการอัปเดตเซตแล้วกัน อย่างแรกนะครับที่ผมแนะนำทุกคนนะครับคือเลเวลของตัวละครตัวเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะครับแนะนำว่าให้อัพ25ไปเลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวละครดาเมจที่รองลงมาจากไคลินเลยรองลงมาหมายถึงอ่าเรื่องระยะเวลาในการทำดาเมจนะแต่ถ้าเกิดเทียบอันติกันตัวเนี้ยแรงกว่ามากนะครับ เจดนะครับจะมีเป็นพิษ3 เจดนะครับเพซิเลนพูเมสมาไดรอีเรเมนเซิร์ของพิษนะครับต่อมาเป็นเจดน้ำแข็ง2 เจดนะครับโซชิเวอร์กับซับซีโร่ซีลนะอีกเจดหนึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คือบาซาลอาร์เมอร์นะครับโดยความสามารถของเจดอันเนี้ยมันจะลดเลือดสูงสุดนะครับแล้วก็จะไปเพิ่มเกราะนะครับเกราะตอนนี้ผมมีอยู่4,800นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แล้วพาสซีฟของตัวละครตัวเนี้ยตอนอันตินะครับ เมื่อเรามีเกราะเยอะนะ มันจะทำดาเมจตามเกราะนะครับ1,000เกราะอาจจะได้3%นะครับ ก็อันนี้ผมก็จะได้ประมาณเท่าไหร่นะสักตีไปสัก5,000แล้วกันนะจริงๆมันเกือบถึงก็3 คูณ 5ก็15%นะครับของดาเมจอันตินะยังไม่รวมคีย์นะครับแล้วออฟถ้าเกิดใครจะเล่นเป็น2ออฟแดงนะครับสิ่งอย่างแรกที่ควรจะมีนะครับก็คือ moderation แปลเปลี่ยนปานนะครับแนะนำว่าให้มี100เลยถ้าเล่น2ออฟนะครับออฟขาวอีก2 อันเนี่ยให้เป็น critical rate กับ critical damage นะถ้าเกิดเล่นออฟแดงออฟเดียวให้เปลี่ยนจากออฟแดงอันนั้นเป็น damage to boss นี่แหละก็แล้วแต่ตามงบนะครับอ่ะ potential ศักยภาพนะครับผมจะลากเป็นแบบนี้เลยนะเพราะว่าผมจะสลับธาตุเน้น F ไวๆนะครับอันติจะได้มาไวๆจากนั้นนะครับเมื่อกี้ผมปรับอย่างปรับแล้วอันเนี้ยต้องเลือกเป็นพิษเท่านั้นเลยนะครับเป็นพิษเท่านั้นนะเพราะว่าเราจะมีดาเมจพิษจากส่วนนี้มาด้วยถึงจะไม่ได้ติดบ่อยแต่ว่าก็ระเบิดพิษมันก็ยังแรงอยู่นะครับถ้าจะใส่เป็นพิษ5 น้ำแข็ง 1นะยังแรงอยู่ ส่วนคูริโอของประจำตัวนะครับของพิเศษนะแนะนำว่าให้เอาออฟแดงที่เป็นอันที่ผมใช้เนี่ยเมื่อเกิดมิสติกลอนะครับหรือโดมโลนะครับ4 สแต็กขึ้นไปเนี่ยมันก็จะขยายโดมให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีดาเมจเพิ่มเติมจากเกาะเรานะครับคูริโอนะครับผมไม่มีสะสมธาตุนะในคลิปอาจจะเล่นเก็บสะสมธาตุช้าจริงๆถ้าเกิดจะเล่นตัวเนี้ยผมแนะนำว่าให้มีสะสมธาตุนะครับอันสีทองเลยนะคือ30%เลยแล้วก็ใส่พวก Attack นะครับ Damage to Boss นะอีกอันหนึ่งจะเอาเป็นอะไรก็ได้นะครับสกิล Damage ก็ได้ช่องล่างจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับทุกตัวละครเลยขอแค่ดึงสเตตมาช่องล่างเนี่ยช่อง Mastery เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้ โอเคนะร้านนี้นะครับที่เด็ดเลยที่จะบอกไม่ได้เลยนะครับก็คือของพิเศษชิ้นเนี้ยทุกๆเกาะ100มันจะเพิ่มดาเมจ0.6นะครับไอ้นู่นมีเกาะอยู่4,000ก็เพิ่มประมาณ50%ป่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึง0.6คูณผมตีเป็นกลมๆเลยนะ5,000ก็ดาเมจจะเพิ่มมา30%นะครับไม่ถึง50นะคิดที่ผิดไปนะครับโอเค ดีนะคิดให้ดูก่อนไม่งั้นเดี๋ยวบอกเวอร์ไปเลย
ก็อาจจะถึงนะ เพราะว่าตอนอันตินะครับแต่ถ้าเกิดใครอัพตัวละครถึงเลเวล21เนี่ย ตอนอันติมันจะบวกโล่มาอีก30%ก็น่าจะถึงนะ ตอนอันติกรอบอาจจะเป็น10,000เลยก็ได้อ่าก็น่าจะได้มาประมาณสัก60%นะครับ ตอนเปิดอันตินะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่ากรอบมันจะเป็นบาร์โค้ดเลยอืมก็ตีไว้สัก10,000น่าจะถึงอยู่นะ เพราะกรอบมันเยอะมาก แล้วเราใส่7อันนี้ด้วยไง เพิ่มกรอบสูงสุดก็พูดมากกันมาเยอะแล้วนะ คือด่านที่ผมจะไปเล่นนะครับ ขอเป็นด่านล่าสุดเลยแล้วกัน บอสถึกๆเลยเพื่อใครไม่ได้ตามแพทนะครับ ชั้นที่11ขึ้นไปเนี่ยจนถึงชั้น20เนี่ย เลือดของบอสนะครับ จะเยอะขึ้นมากๆเลยนะ และในที่เนี้ยผมจะลงเป็นตรีโอในโซโล่ผมต้องตีของส่วนอีก2 คนด้วย ก็คือเข้าใจปะถ้าเกิดมันแรงอยู่แล้วมันก็จะจบบอสไวคลิปเนี้ยจริงๆเป็นคลิปที่2ที่ผมทำเลยนะ คลิปแรกผมทำไว้แต่ว่าออฟคลิปผมมันมีน้อยมันก็เลยแบบตอนที่ใช้คูดิโอเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดคีย์อันนี้ผมก็เพิ่มมาเยอะเลยนะ เป็นเกือบค่าแคปเลยเกือบ41%เลยผมก็เพิ่มได้แค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวรอดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะโตชิเวอร์ผมยังไม่ได้ใส่ครีดาเมจเลย คือถ้าเกิดโซโล่ในตรีโอมันแรงอยู่แล้วนะ ก็ถ้าเกิดมันแรงในโซโล่ก็คิดกันเอาเองนะครับ ว่ามันจะรีดดาเมจได้มากแค่ไหนนะอืมอันเนี้ยชั้นเนี้ยบอสเลือดเยอะมาก แล้วผมต้องตีคนเดียวนะอันนี้คือด่านที่ผมอยากจะมาเทสให้ทุกคนดูอ่ะด้านติดแล้วนะครับปาไปเลย นี่นะครับ ตอนติดคลีดาเมจจะเวอร์มากเลยนะครับ100,000กว่า100,000 200,000นะเอาบอสอีกตัวมาด้วยเลย อันนี้คือตีโซโล่นะครับในตีโอเลยนะ เลือดบอสจะเยอะมากๆเลยนะ ผมว่าตอนเทสไม่มีใครก็ทำแบบผมแล้วล่ะ ลงทุนเกิน ถ้าเกิดมีสะสมธาตุ30%ตีทีเดียวแล้วก็ธาตุก็น่าจะติดแล้ว ผมไม่มีนะได้อันติแล้วนะครับ แล้วก็ปาไปเลย แนะนำว่าให้โดดปลานะ เพราะว่าเหมือนตอนที่ยูนินี่ปลา มันจะติดแอนิเมชันนิดนึงให้โดดปลากดกระโดดแล้วก็ปลาข้างบนไปเลย ไม่ต้องกลัวเกาะเราลดนะครับ เรามีโซชิเวอร์ผสมกับซับซีโร่ซิลนะ แล้วจังหวะที่บอสอยู่ในโดมนะครับ มันจะโดนสตันนะ ก็คือจะทำให้ตัวสตันหลายๆตัวเช่นโยโตะที่มันเก่งเรื่องสตันตกงานนะครับ
ข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือการเรียกรออันตินะตัวเนี้ยจบแล้วนะครับ ตีคนเดียวนะครับ เห็นไหมว่าเลือดบอสมันเยอะขึ้นมากๆเลยนะตีคนเดียวอ่ะเกือบ40 ล้านเลยนะครับเกือบ40 ล้านอ่ะตีคนเดียวนะอันนี้ก็คิดดูนะครับว่าถ้าเกิดผมกดโซโล่อ่ะบอสเลือดประมาณ10 ล้านนะผมจะไวแค่ไหนอ่ะเออก็ไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับเซตนี้นะเสียดายนะครับไม่มีธาตุ30%นะไม่งั้นผมจะเก็บอันติไวกว่านี้นะจะสแปมเอฟเลยอ่ะโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวตัวต่อไปก็จะเป็นเทียนไห่ละ